มาตรวจเช็คสภาพตลาดกันบ้างโดยเฉพาะตลาดหุ้นไทยวันนี้นะครับปิดตลาดยังไปได้ต่อนะครับวันนี้บวกขึ้นมาได้ 9.67 จุดนะครับอยู่ที่ 1,651.40 จุดมูลค่าการซื้อขาย 47,000 กว่าล้านบาทนะครับตลาดมองว่าการเจรจาการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนภาพเนี่ยเป็นบวกนะครับแม้ว่าจะยังไม่มีบทสรุปที่ชัดเจนออกมาเรื่องนี้ต้องติดตามสัปดาห์หน้าพร้อมๆกับการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ที่คาดว่าจะไม่มีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จะทยอยประกาศผลประกอบการของบรรดาบริษัทจดทะเบียนตลาดหุ้นไทยที่ปิดตลาดวันนี้แล้วปรับตัวแรงต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีเกินกว่าที่คาดไว้ถ้าไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียเองก็มีบวกแล้วก็ลบสลับกันออกมานะครับแต่ว่าวันนี้ฝั่งบ้านเราเองสถาบันซื้อสุทธิ 3,000 กว่าล้านต่างชาติซื้อสุทธิ 680 กว่าล้านก็หนุนเสริมให้บรรดา Big Cap หรือว่าหุ้นใหญ่ๆ Market Cap ใหญ่ๆของบ้านเราเนี่ยนะครับดันดัชนีขึ้นมาแล้วก็ระยะสั้นข่าวลบก็ยังไม่ได้มีแรงกดดันประกอบกับเศรษฐกิจของบ้านเราที่โอเคเลยนะครับ